สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนต่อมา เราจะมาสำรวจกันว่ายีสต์สามารถเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการศึกษาเรื่องการชะลอวัยได้อย่างไร โดยเราจะมาเจาะลึกถึงโลกอันน่าทึ่งของยีสต์และบทบาทของยีสต์สำหรับนำมาใช้ในการศึกษาศาสตร์แห่งการชะลอวัย จากบทเรียนก่อนหน้านี้ที่ได้กล่าวถึงโครงสร้างของยีสต์ที่ประกอบไปด้วยออร์แกเนลต่างๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเซลล์ยีสต์มีกระบวนการทางชีววิทยาหลายอย่างร่วมกับเซลล์ของมนุษย์ทำให้ยีสต์กลายเป็นแบบอย่างที่ดีเยี่ยมในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเสื่อมของเซลล์ในทางห้องปฏิบัติการเราใช้ยีสต์เพื่อการศึกษากลไกทางพันธุกรรมและโมเลกุลที่กระตุ้นให้เกิดความเสื่อมของเซลล์ด้วยการดัดแปลงยีนของยีสต์ซึ่งทำให้เราสามารถสังเกตได้ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลต่อกระบวนการความเสื่อมได้อย่างไรแนวทางที่ได้มีการนำมาใช้สำหรับการวิเคราะห์จีโนมของยีสต์เช่น 1. การศึกษาลำดับเดลต้าและคลัสเตอร์ rDNA ที่พบในจีโนมของยีสต์สามารถกำหนดเป้าหมายสำหรับการรวมหลากหลายสำเนาได้ 2. การศึกษาการนำส่งของดอเนอร์ DNA สามารถใช้พลาสมิดเชิงเส้นหรือโอลิโกนิวคลีโอไทด์หลายตัวเพื่อกำหนดเป้าหมายหลายตำแหน่งได้ 3. สามารถใช้ Single Guide RNA หลายตัวเพื่อกำหนดเป้าหมายบริเวณเฉพาะในจีโนมของยีสต์และระบบ CRISPR-Cas ยังสามารถใช้ควบคู่กับวิธีการอื่นๆได้อีกด้วยลำดับที่สังเคราะห์ขึ้นสามารถวางลงในจีโนมล่วงหน้าได้เพื่อทำหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้นหรือประตูของจีโนมจุดเริ่มต้นที่วางไว้ล่วงหน้าสามารถนำมาใช้เพื่อประสิทธิภาพในการบูรณาการที่สูงขึ้นและการปรับแต่งแบบละเอียดโดยการควบคุมหมายเลขสำเนาของยีนที่สนใจกระบวนการวิเคราะห์ที่ได้นำเสนอไปข้างต้นสามารถทำให้เราได้ข้อมูลที่จะระบุปัจจัยสำคัญที่อาจชะลอหรือย้อนวัยในมนุษย์ได้และอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญคือยีสต์มีอายุสั้นซึ่งช่วยให้นักวิจัยสามารถประเมินผลกระทบของการแทรกแซงต่างๆได้อย่างรวดเร็วตัวอย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์สามารถทดสอบว่าอาหารยาหรือการดัดแปลงพันธุกรรมที่แตกต่างกันส่งผลต่อการมีอายุยืนยาวของเซลล์ยีสต์ได้อย่างไรกลไกและกระบวนการหลายอย่างที่ควบคุมการเสื่อมของเซลล์ยีสต์สามารถเชื่อมโยงได้กับความเสื่อมของเซลล์มนุษย์ซึ่งหมายความได้ว่าการค้นพบที่เกิดขึ้นในเซลล์ยีสต์มักจะสามารถแปลเป็นกลยุทธ์ในการต่อต้านวัยสำหรับมนุษย์ได้และอีกหนึ่งงานวิจัยที่น่าสนใจคือการศึกษาการจำกัดแคลอรี่โดยผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่าวิธีการนี้สามารถยืดอายุของยีสต์ได้โดยการทำความเข้าใจต่อกระบวนการจำกัดแคลอรี่ในระดับเซลล์ว่าสามารถทำได้อย่างไรนั้นจะสามารถนำมาพัฒนาวิธีการรักษาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเรียนแบบการจำกัดแคลอรี่ในมนุษย์ซึ่งอาจหมายความได้ว่าการค้นพบที่เกิดขึ้นในเซลล์ยีสต์จะสามารถกลายเป็นกลยุทธ์ในการรักษาหรือการต่อต้านวัยสำหรับมนุษย์ได้ในขณะที่เราทำการศึกษาเกี่ยวกับการไขความลับของเซลล์ยีสต์อย่างต่อเนื่องเราก็เข้าใกล้เป้าหมายในการมีชีวิตที่ยืนยาวและการมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นบางครั้งสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดก็สามารถนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้